ข้อมูลภาคเทคนิคอลและโครงสร้างราคาที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นการประมวลผลและบันทึกข้อมูลณวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2569 ย้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อให้ทุกท่านสามารถใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงกับพฤติกรรมราคาหน้ากระดานในวันที่คุณกำลังเปิดฟังคลิปนี้ ครับผม เอาละค่ะ ผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถิติของหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือบริษัทนามยงเทอร์มินัลจำกัดมหาชนหรือตัวย่อ NYT นะคะ ใช่ครับ คือถ้าเราดูภาพรวมตอนนี้เนี่ย ราคาปิดล่าสุดของเขาอยู่ที่ระดับ 4.02 บาท ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือ valuation หน้ากระดานตอนนี้ PE อยู่ที่ 7.69 เท่า แล้วก็ค่า PBV อยู่แค่ 1.31 เท่าเองครับ ถือว่าเป็นระดับที่น่าดึงดูดมากเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เด่นกว่า valuation คือตัวเลขปันผลครับ คือถ้าเราไปดูอัตราปันผลตอบแทน หรือ dividend yield ตอนนี้ ค้างอยู่สูงถึงระดับร้อยละ 12.44 เลยนะครับ โอ้โห 12% กว่าเลย ใช่ครับ สูงมาก ซึ่งตัวเลขปันผลระดับนี้เนี่ย มันเข้ามาทำหน้าที่ค้ำฐานความปลอดภัยให้ตัวหุ้นครับทำให้ NYT มีลักษณะเป็นหุ้นเชิงรับหรือ defensive stock อ๋อค่ะ คือพฤติกรรมมันจะคล้ายๆกับพวกตราสารหนี้หรือ bond-like stock เลยครับ ที่เน้นเรื่องการช่วยจำกัดความเสี่ยงของเงินต้นเป็นหลัก ทีนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ด้วยตัวเลขปันผลระดับร้อยละ 12 ปะทะกับ valuation ปัจจุบันแบบนี้คำถามคือกราฟเทคนิคอลหน้ากระดานมันกำลังสะท้อนภาพโครงสร้างราคายังไงบ้างคะ ครับผม แล้วอะไรคือจุดที่เราต้องระวังเพื่อไม่ให้เผลอไปไล่ราคาจนติดดอยคะเพราะหลายคนเห็นปันผลสูงๆก็อาจจะกระโดดใส่เลย ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกรอบราคาบนกราฟนะครับ เราต้องมาดูปัจจัยพื้นฐานที่ดันโครงสร้างกราฟตัวนี้ก่อนครับ คือตอนนี้กราฟเทคนิคอลเนี่ยเริ่มฟอร์มตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้ว เป็น up trend ใช่ครับ สาเหตุหลักๆ เลยมาจากสถิติกำไรสุทธิในไตรมาส 1 ปี 2569 ที่ผ่านมาครับ ตัวเลขนี้ขยายตัวโดดเด่นถึงร้อยละ 32 เลยนะครับ แต่ระดับ 123.7 ล้านบาท โอ้โห โตขึ้นต้องร้อยละ 32 เลยนะคะ ครับผมถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรเลย ขอถามเจาะตรงนี้นิดนึงค่ะ การที่กำไรเติบโตขนาดนี้เนี่ย มันเป็นแค่กระแสชั่วคราวหรือว่ามันมาจากโครงสร้างธุรกิจจริง ๆ ของเขาคะ มาจากโครงสร้างพื้นฐานธุรกิจจริงเลยครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบดูเนี่ย NYT เขาเหมือนเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางใช่ไหมคะ คือไม่ว่าเทรนด์โลกจะเปลี่ยนไปใช้รถยนต์แบบไหน ยังไงก็ต้องผ่านด่านเขาอยู่ดี เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ คือกำไรที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยมาจาก 2 ปัจจัยหลักเลยครับ ปัจจัยแรกคือธุรกิจคลังสินค้าของเขาที่เติบโตขึ้น และปัจจัยที่ 2 ซึ่งผมว่าเป็นไฮไลท์เลย คือการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV ครับ อ๋อ ใช่ค่ะ ช่วงนี้รถ EV คือมาแรงมาก ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ทำให้นามยงได้ประโยชน์แบบเต็มๆ ก็คือ เขาได้รับอานิสงส์จากการที่มีส่วนแบ่งการตลาดในการส่งออกรถยนต์สูงถึงร้อยละ 80 ของไทยเลยนะครับ โอ้โหร้อยละ 80 นี่คือแทบจะผูกขาดเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ คือเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการส่งออกรถยนต์เลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้พอปัจจัยพื้นฐานมันแข็งแกร่ง มีสตอรี่ชัดเจนขนาดนี้ โครงสร้างราคาทางเทคนิคบนกระดาน มันตอบรับข้อมูลพวกนี้ยังไงบ้างคะ ครับ ถ้าเรากางแผนภูมิพิกัดแนวรับแนวต้านเทคนิคดูนะครับ เราจะเห็นโครงสร้างราคารอบปีที่เป็นกราฟ uptrend structure ค่อนข้างชัดเจนครับ ค่ะ โดยพิกัดราคาปิด 4.02 บาทในปัจจุบันเนี่ย มันกำลังทำหน้าที่ประคองเทรนด์ขาขึ้นนี้ไว้ครับ แปลว่าฐานราคานี้ยังประคองตัวได้ดีอยู่ ถูกต้องครับ แล้วถ้าเรามาวิเคราะห์เสริมในเรื่องของความผันผวนนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก ยังไงคะ คือถ้าเราดูค่าเบต้าของหุ้นตัวนี้ มันต่ำเพียง 0.36 ถึง 0.53 เท่านั้นเองครับ ขออนุญาตขยายความเรื่องค่าเบต้าสำหรับนักลงทุนนิดนึงนะคะ คือเบต้าที่ต่ำกว่า 1 มากๆ แบบนี้เนี่ย แปลว่ามันไม่ค่อยแกว่งตัวตามตลาดใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คือมันยืนยันความเป็นหุ้นเชิงรับอย่างที่บอกไปตอนต้นครับ มันเหมาะกับการพักเงินมากๆ เพราะมันไม่เวี่ยงแรงตามดัชนีตลาด เวลาตลาดแดงเดือด ตัวนี้ก็อาจจะแค่นิ่งๆ ทีนี้ค่าน้ำลงทุนอยากจะวางแผนเพื่อคุมวินัยหน้าตากล่ะคะ เราควรกำหนดพิกัดตรงไหน ครับ เราต้องกำหนดระดับแนวรับยุทธศาสตร์แรกให้เป็นจุดปลอดภัยหรือที่เราเรียกกันว่า margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยครับ แล้วพิกัดปลอดภัยที่ว่านี้อยู่ตรงโซนไหนคะ จากกราฟเนี่ยเราวางแนวรับที่แข็งแกร่งไว้ในโซน 3.80 ถึง 3.90 บาทครับ 3.80 ถึง 3.90 บาทนะคะ ครับผมโซนนี้ถือว่ามีนัยสำคัญมาก เพราะถ้าเกิดราคาสามารถยืนระยะสะสมเสบียงเหนือแนวรับนี้ได้มั่นคงนะครับ เป้าหมายต่อไปที่เราจะมองกันคือด้านบนครับ อ่ะฮะ
ด้านบนนี่คือประมาณเท่าไหร่คะ เป้าหมายการทดสอบกรอบแนวต้านถัดไปในทางจิตวิทยาที่อยู่ที่พิกัด 4.30 ถึง 4.50 บาทครับ อ๋อ ถึง 4.50 เลย ใช่ครับ แต่ตรงนี้ผมต้องขอเตือนสตินักลงทุนไว้นิดหนึ่งนะครับ เรื่องอะไรคะ คือถ้าสมมติว่าราคามันทะลุ 4.50 บาทขึ้นไปเนี่ย เราต้องระวังไม่ให้เกิดการไล่ราคาหรืออาการโฟโมเด็ดขาดเลยนะครับ คือห้ามกลัวตกรถแล้วไปไล่ซื้อตอนแพง ถูกต้องครับ เพราะเราต้องรักษาวินัยการคุมหน้าตักไว้ให้ดี โซนซื้อที่ปลอดภัยคือแนวรับด้านล่างที่เราคุยกันไป ไม่ใช่ไปไล่ซื้อตอนมันทะลุแนวต้านไปแล้ว เข้าใจเลยค่ะ คือแม้ว่ากราฟจะดูมีทรงฟอร์มตัวสวย มีปันผลตั้ง12%ค้ำประกันอยู่ แต่ในโลกของการลงทุนเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ไร้ความเสี่ยง100%ถูกไหมคะ แน่นอนครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ถ้างั้นอะไรคือปัจจัยโอเวอร์แฮงหรือความไม่แน่นอนที่นักลงทุนต้องเอามาคำนวณในแผนจำกัดความเสี่ยงของ NDT บ้างคะ เรื่องปัจจัยโอเวอร์แฮงเชิงโครงสร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดควบคู่กับการดูกราฟราคาเลยครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆ ที่เราต้องจับตาครับ ค่ะ ประเด็นแรกคืออะไรคะ ประเด็นแรกเลยคือเรื่องอายุสัมปทานท่าเทียบเรือ A5 ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ อ๋อ ที่เป็นข่าวกันใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือจริงๆ แล้วสัมปทานเนี่ยมันสิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายน 2569 ที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวนะคะ สิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่เมษาแล้วตอนนี้บริษัทดำเนินยังไงคะเนี่ยท่าเรือยังเปิดอยู่ไหมคะ ยังเปิดให้บริการปกติครับ คือตอนนี้มันเข้าสู่โหมดการดำเนินงานชั่วคราวครับ เพื่อรอการต่อสัญญาระยะยาวกับทางภาครัฐ อ๋อ คือยังทำเงินได้ปกติแค่สถานะสัญญามันเป็นแบบชั่วคราว ใช่ครับ ซึ่งความไม่แน่นอนตรงสถานะสัญญานี้แหละครับ ที่เป็น overhang ชิ้นใหญ่กดดัน valuation อยู่ เข้าใจเลยค่ะ แบบนี้นักลงทุนก็คงจับตาดูกันใกล้ชิดเลย และประเด็นที่2ล่ะคะ ประเด็นที่ 2 จะเป็นเรื่องระดับมหาภาคหน่อยครับ คือความผันผวนของตัวเลขยอดส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปในภาพรวมครับ หมายถึงว่าถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ยอดส่งออกก็อาจจะหดตามแบบนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ เพราะธุรกิจเขาผูกกับปริมาณรถยนต์ส่งออกโดยตรง เราก็เลยต้องคอยติดตามตัวเลขพวกนี้ เพื่อเอามาใช้เป็นวินัยในการจำกัดความเสี่ยงขาลงครับ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอสรุปขมวดปมแบบนี้เลยนะคะ คือปัจจัยความไม่แน่นอนพวกนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัมปทาน A5 หรือยอดส่งออกรถยนต์ มันคือเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมเราถึงต้องมีวินัยในการกำกัดความเสี่ยง ใช่ครับ คือเราต้องอดทนรอสะสมในขอบล่างราคาปลอดภัย ซึ่งก็คือโซน 3.80 ถึง 3.90 บาทเท่านั้น ถูกต้องครับ โซนนั้นคือ margin of safety ของเรา เราต้องกำหนดระดับแนวรับยุทธศาสตร์แรกให้เป็นจุดปลอดภัย หรือที่เราเรียกกันว่า margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยครับ แล้วพิกัดปลอดภัยที่ว่านี้อยู่ตรงโซนไหนคะ จากกราฟเนี่ยเราวางแนวรับที่แข็งแกร่งไว้ในโซน 3.80 ถึง 3.90 บาทครับ 3.80 ถึง 3.90 บาทนะคะ ครับผม โซนนี้ถือว่ามีนัยสำคัญมาก เพราะถ้าเกิดราคาสามารถยืนระยะสะสมเสบียงเหนือแนวรับนี้ได้มั่นคงนะครับ เป้าหมายต่อไปที่เราจะมองกันคือด้านบนครับ เป้าหมายการทดสอบกรอบแนวต้านถัดไปในทางจิตวิทยา ที่อยู่ที่พิกัด 4.30 ถึง 4.50 บาทครับ ค่ะ เพื่อไม่ให้หน้าตักลงทุนต้องเกิดรอยแผลใหญ่ ถ้ายกตัวอย่างเช่น การเจรจาสัมปทานมันเกิดยืดเยื้อขึ้นมา หรือมีข่าวลบมากระทบ เราก็ยังมีทุนที่ปลอดภัย และมีปันผลคอยซับแรงกระแทกอยู่นะคะ สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ วินัยสำคัญที่สุดจริงๆครับ เอาละค่ะ ข้อมูลแน่นมากสำหรับโครงสร้างราคาและเทคนิคในวันนี้ ก่อนที่เราจะจากกันไป กราบขอบพระคุณทุกยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟหลังบ้านจากผู้ฟังทุกท่าน ทุนส่วนนี้คือกราวกระสุนสำคัญที่ช่วยค้ำหลังบ้านให้ทีมงานมีกำลังสกัด คัดกรองข้อมูลสถิติตัวเลขจริง เสิร์ฟวันต่อวัน สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังบริหารหน้าตักลงทุน และอยากได้สถิติข้อมูลพื้นฐาน ราคาเป้าหมายสถาบัน หรือกรอบพิกัดแนวรับแนวต้านของหุ้นตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทั้งทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมแฟกต์ของจริงมาทำสรุปเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ หลังจากที่ประมวลพิกัดกราฟเทคนิคอลราคาปิด 4 บาท 2 ตังค์ปะทะแต้มต่อปันผล 12% ของ NYT ณ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 26 ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าราคาแถวนี้คือโซนปลอดภัยในการสะสมเสบียง หรือควรรอรอบปรับฐานลึกขอบล่างราคาปลอดภัยก่อน คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยค่ะ แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ